สวัสดีครับเทคนิคการตกผลึกถือเป็นเทคนิคทำสารให้บริสุทธิ์ที่สำคัญเทคนิคหนึ่งในเคมีอินทรีย์นะครับโดยสามารถแบ่งขั้นตอนหลักออกเป็น3ส่วนได้แก่ 1. การละลายของแข็งที่จะตกผลึก 2. การกรองร้อนซึ่งถือเป็นขั้นตอนในทางเลือกในการแยกสิ่งเจือปนที่ไม่ละลายออกไปและ 3. การปล่อยให้สารตกผลึกอย่างช้าๆโดยในขั้นแรกนั้นจะเป็นการเติมตัวทำละลายที่ละลายสารได้ดีในอุณหภูมิสูงซึ่งข้อควรระวังคืออย่าใส่ตัวทำละลายเริ่มต้นมากกว่าที่กำหนดไว้ในขั้นตอนของการทดลองนะครับเนื่องจากหลักการตกผลึกเนี่ยจะต้องการให้สารละลายหมดที่อุณหภูมิสูงเท่านั้นการละลายได้หมดตั้งแต่อุณหภูมิห้องจึงแปลว่าเป็นการใช้ตัวทำละลายที่มากเกินไปและทำให้สารไม่ตกผลึกในภายหลังได้นอกจากนี้ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยก็คือเราสามารถให้ความร้อนโดยตรงกับภาชนะได้ก็ต่อเมื่อเป็นตัวทำละลายที่ไม่ติดไฟอันได้แก่น้ำเท่านั้นหากเป็นตัวทำลายอินทรีย์อื่นๆนั้นต้องทำการให้ความร้อนผ่านภาชนะใส่น้ำร้อนอีกชั้นหนึ่งในขั้นตอนที่ 2 การกรองร้อนในรูปแบบที่จะสาธิตจะเป็นการใช้สำลีช่วยนะครับโดยให้นิสิตใส่สำลีเข้าไปในสารละลายโดยตรงดังแสดงแล้วใช้หลอดหยดที่บีบจุกยางไว้แล้วจิ้มลงไปบริเวณที่มีสำลีให้ค่อนข้างแน่นจากนั้นจึงดูดสารละลายขึ้นมาจนหมดแรงดูดแล้วไปถ่ายเทลงขวดสารใหม่ที่ต้องการซึ่งอาจจะต้องทำกระบวนการดังกล่าวซ้ำหลายรอบจนกระทั่งดูดสารละลายจนหมดทั้งนี้นิสิตควรชะขวดเริ่มต้นด้วยตัวทำละลายร้อนด้วยเพื่อชะสารที่เหลืออยู่ออกมารวมกันในขวดใหม่ให้ได้มากที่สุดสำหรับขั้นตอนที่3นะครับการปล่อยให้สารตกผลึกอย่างช้าๆควรทำโดยเริ่มจากการทำให้แน่ใจว่าสารละลายขณะร้อนนั้นละลายได้หมดไม่มีของแข็งเหลืออยู่นั่นแปลว่าหากขั้นตอนกรองร้อนทำให้เกิดผลึกหรือตะกอนขุ่นขึ้นมาในสารละลายนิสิตต้องให้ความร้อนต่อไปอีกระยะจนกระทั่งสารละลายใสทั้งหมดแล้วจึงนำไปตั้งบนชั้นหรือบริเวณที่ไม่มีใครรบกวนซึ่งหากประกอบกับสัดส่วนปริมาตรตัวทำลายที่เหมาะสมนะครับก็จะมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้ผลึกที่มีลักษณะที่สมบูรณ์ที่สุดครับทั้งนี้ให้สังเกตว่าหากสารละลายเย็นจนถึงอุณหภูมิห้องซึ่งเราสามารถวัดได้อย่างคร่าวๆโดยการใช้นิ้วสัมผัสภาชนะด้านนอกแล้วปรากฏว่ายังไม่มีผลึกตกออกมานะครับแปลว่าการตกผลึกครั้งนี้เนี่ยล้มเหลวจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาซึ่งทำได้อยู่3วิธีตามลำดับสิ่งที่ควรจะทำก่อนหลังดังนี้ครับ 1. ให้ความร้อนเพื่อระเหยตัวทำละลายบางส่วนออกไปแล้วปล่อยให้เย็นลงอย่างช้าๆวิธีการนี้นะครับก็คือการเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมดโดยการลดปริมาตรของสารละลายนะครับทำให้ความเข้มข้นเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสในการตกผลึกใหม่ได้ 2. การใช้การขูดข้างแก้วด้วยสเปตูล่านะครับซึ่งจะเป็นการขูดด้านในบริเวณที่มีสารละลายอยู่ซึ่งจะทำให้เกิดรอยในแก้วที่เป็นจุดสัมผัสกับสารละลายและอาจจะทำให้เกิดการก่อตัวของผลึกได้ดีขึ้นและ3นะครับคือการใช้น้ำแข็งเพื่อให้ภาชนะเย็นลงอย่างมากทำให้อุณหภูมิเมื่อลดลงเนี่ยการละลายก็จะน้อยลงและทำให้เกิดของแข็งขึ้นมาแต่วิธีที่3เนี่ยนะครับโดยมากจะไม่ได้ผลึกแต่จะเป็นตะกอนละเอียดซึ่งจริงๆแล้วถือว่าผิดวัตถุประสงค์นะครับของการตกผลึกจึงควรทำต่อเมื่อจำเป็นต้องการให้อย่างน้อยได้มีอะไรกลับออกมาบ้างเท่านั้นเองนะครับ